ในมหากาพย์รามายณะมีตัวละครหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครแต่กลับต้องพบกับชะตากรรมที่น่าสลดใจที่สุดเขาคือกุมภกันยักษ์ผู้หลับไหลผู้ซึ่งมีขนาดกายมหึมาดังภูเขาและมีพลังอำนาจที่แม้แต่เหล่าทวยเทพยังต้องหวั่นเกรงกุมภกันเป็นอนุชาของทศกัณฐ์กษัตริย์แห่งกรุงลงกาแม้จะเกิดในพงอสูรแต่เขากลับมีจิตใจที่ยึดมั่นในศีลธรรมและความยุติธรรมอย่างแรงกล้าผิดกับพี่ชายของตนเรื่องราวของเขาคือโศกนาฏกรรมของผู้ที่ต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับความกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดตามตำนานเล่าขานกุมภกันได้บำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัดเพื่อขอพรจากองค์พระพรหมด้วยพลังตบะที่แก่กล้าเหล่าทวยเทพตั้งหวาดกลัวว่าหากเขาได้รับพรสมดังใจจะไม่มีผู้ใดในสามโลกต้านทานอำนาจของเขาได้พระสุรัสวดีเทพีแห่งปัญญาจึงดลใจให้ลิ้นของกุมภกันพันกันในวินาทีที่เอ่ยขอพรแทนที่จะขออินทราสนะหรือที่นั่งของพระอินทร์เขากลับเปล่งวาจาขอนิทราสนะซึ่งแปลว่าการหลับไหลชะตากรรมของเขาจึงถูกสาปให้ต้องหลับไหลยาวนานถึง6 เดือนและตื่นขึ้นมาเพียง1 วันเท่านั้นเมื่อมหาสงครามที่กรุงลงกาปะทุขึ้นทศกัณฐ์เพลี่ยงพล้ำต่อกองทัพวานรขององค์พระรามทางรอดเดียวที่เหลืออยู่คือการปลุกกุมภกันให้ตื่นจากการหลับไหลอันยาวนานทหารยักษ์นับพันถูกส่งไปทำทุกวิถีทางเพื่อปลุกอุปราชแห่งลงกาทั้งเป่าแตรสังตีกรองรบและใช้ช้างสารเหยียบย่ำแต่ร่างมหึมาก็ยังคงแน่งนิ่งจนกระทั่งต้องใช้หอกทิ่มแทงเขาจึงลืมตาตื่นขึ้นพร้อมกับความโกรธาเมื่อทราบสาเหตุของสงครามว่าเกิดจากการที่ทศกัณฐ์ไปลักพาตัวนางสีดามากุมภกันได้ทัดทานอย่างหนักให้คืนนางกลับไปแต่ด้วยทิฐิของทศกัณฐ์คำเตือนนั้นจึงไร้ผลแม้จะรู้ดีว่าพระรามคือองค์อวตารของพระนารายณ์และสงครามครั้งนี้กรุงลงกาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ด้วยความกตัญญูต่อสายเลือดและหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินเกิดกุมภกันจึงจำใจต้องออกรบเขาตัดสินใจทำพิธีรับหอกโมฆะอาวุธศักดิ์สิทธิ์คู่กายที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงสุดพิธีนี้ต้องทำด้วยความบริสุทธิ์และปราศจากมลทินใดๆพิเภกผู้เป็นน้องชายซึ่งรู้จุดอ่อนของกุมภกันเป็นอย่างดีว่าเขาเป็นผู้ที่รักความสะอาดอย่างยิ่งจึงวางอุบายให้หนุมานแปลงกายเป็นสุนัขเน่าลอยน้ำมาติดหน้าปรามพิธีกลิ่นเหม็นเน่าทำให้กุมภกันทนไม่ได้ต้องลุกขึ้นทำลายพิธีของตนเองแม้พิธีจะไม่สมบูรณ์แต่กุมภกันก็ยังคงหน้าเกรงขามในสมรภูมิเขากวัดแกว่งหอกโมฆะเขาฟาดฟันกองทัพวานรจนแตกพ่ายท้ายที่สุดเขาได้ประจันหน้ากับพระลักษมณ์กุมภกันซัดหอกโมฆะปักเข้าที่ยอดอกของพระลักษมณ์จนสลบเหมือดเกือบสิ้นชีวาทว่าชะตากรรมของยักษ์ผู้ยึดมั่นในสัจจะก็เดินทางมาถึงจุดจบเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศรพรหมมาศของพระรามลูกศรศักดิ์สิทธิ์พุ่งทะลวงร่างมหึมาของกุมภกันในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาได้เห็นร่างที่แท้จริงของพระรามคือองค์พระนารายณ์สี่กอกุมภกันได้กล่าวคำสำนึกผิดและขออโหสิกรรมก่อนที่ดวงวิญญาณจะหลุดพ้นจากร่างกลับคืนสู่สวงสวรรค์ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ผลแพ้ชนะในสมรภูมิแต่อยู่ที่การรักษาสัจจะและหน้าที่แม้ต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับความผูกพันกุมภกันคือยักษ์ผู้ยึดมั่นในเกียรติแม้รู้ว่าปลายทางคือความพินาศเขาก็ไม่ละทิ้งหน้าที่จิตวิญญาณเช่นนี้ทำให้เขาได้รับการยอมรับแม้จากศัตรูและเทพเทวาตำนานของเขาจึงเป็นบทเรียนของหัวใจมนุษย์ในยามที่มืดมิดที่สุดแล้วคุณล่ะคิดว่ากุมภกันมีจิตใจเป็นอย่างไรคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ